สวัสดีครับพวกช่องเอนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นการแนะนำให้รู้จักกับอุปกรณ์ไปแล้วนะเราก็คงพอจะรู้จักแล้วนะครับว่าไอ้พวกนี้คืออะไรบ้างนะครับคราวนี้เราจะมาเริ่มฝึกการเชื่อมนะครับการทดสอบการรู้จักสัมผัสการอะไรพวกนี้นะครับให้ความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับเอาละครับเราก็มาเริ่มทำความรู้จักกันก่อนนะสิ่งที่เราต้องมีก็คือสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็จะเป็นพวกเหล็กนะครับเศษเหล็กนะอะไรก็ได้นะครับจากนั้นก็จะเป็นขั้วเป็นปากคีบตัวนี้นะครับซึ่งของผมต่อไว้กับขั้วบวกนะเราก็มาคีบกับโลหะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาลูกเชื่อมนะครับใส่ในปากกาจับลวดนะครับมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับมันจะมีร่องนี่นะแล้วแต่เราถนัดครับจะใส่ไงก็ได้ใส่ตั้งฉากนี้ก็ได้นะหรือจะใส่เฉียงไปหน้านิดนึงนะครับหรือจะใส่กลับหลังอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่เราถนัดนะครับแต่ส่วนใหญ่ปกติผมถนัดแบบนี้นะจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำเลยก็คือทดลองดูก่อนนะลองโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เชื่อมรอยอาร์คเนี่ยนะครับจุดหลอมเหลวจุดอาร์คของมันนะครับเราจะแต่งนี้เลยไม่ได้เพราะแต่งนี้เลยเนี่ยเวลาเราเชื่อมนะครับมันจะติดนะเดี๋ยวผมทำให้ดูกันนะครับเอาละครับหลังจากเมื่อกี้นะเราฝึกลองเลี้ยงดูแล้วนะครับฝึกให้มันเคยชินกับมือแล้วนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากครับก็แค่ฝึกให้ความรู้สึกนะครับแค่นั้นเองนะจากนั้นเราก็ลองมาแตะดูนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เชื่อมนะครับใหม่ๆเนี่ยจะกลัวนะเนื่องจากว่ามันอาร์คเนี่ยครับมันจะอาร์คเนี่ยอย่างเงี้ยครับแล้วเราจะกลัวนะเราจะขี้ตกใจพอแตะปุ๊บตกใจชักมือกลับไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นะครับนะเราก็ต้องมาเริ่มฝึกด้วยการแตะก่อนนะครับลองแตะสัมผัสนะครับสังเกตดูดีๆนะครับจะมีระยะที่เราต้องยกนะไม่ใช่ว่าเราแตะลงไปติดเลยนะครับถ้าแตะลงไปติดเลยเนี่ยแตะติดกับชิ้นงานเลยเนี่ยรูเชื่อมเราจะติดกับตัวชิ้นงานเลยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยติดแล้วเห็นไหมครับถ้าติดแล้วแบบนี้ทำไงนะหักออกอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับลองใหม่อีกครั้งนะครับเห็นไหมครับติดอยู่เลยนะครับหักออกนะครับเราก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องอยู่ห่างจากตัวชิ้นงานเนี่ยนะประมาณสักมิลหรือ2 มิลประมาณนี้ครับเลี้ยงให้อยู่ประมาณนี้นะนี่ครับอาจจะต้องลองฝึกแบบนี้ก่อนนะครับลองฝึกแตะฝึกอะไรพวกนี้ก่อนให้รู้สึกเคยชินกับการอาร์คของเชื่อมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินแนวเดินอะไรอันนี้ก็ฝึกกันอีกทีนะครับตรงนั้นต้องฝึกมือแล้วนะอันนั้นเป็นขั้นที่สูงขึ้นกว่าขั้นนี้แล้วนะครับแต่ขั้นเริ่มต้นเนี่ยนะครับถ้าเราทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะถ้าต้องการทำแค่อาจจะเป็นชั้นเชิญกล่องกึ่งอะไรพวกนี้นะครับนะโต๊ะเก้าอี้นะเราอาศัยการแตะเอาเชื่อมแตะเอาก็ได้ครับนะแบบนี้นะครับนี่ครับใช้เชื่อมแตะเอาเชื่อมแตะอย่างนี้นี่แหละครับง่ายๆแค่นี้เองนะตอนนี้ก็อยู่แล้วนะฮะแนวเชื่อมอาจจะไม่สวยไม่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอใช้งานได้นะ
ถ้าเรามีฝีมือหรือทักษะเราสูงขึ้นแล้วเนี่ยเราก็มาเดินแนวหรือเดินอะไรกันอีกทีหนึ่งเอาละครับก็จะได้มาประมาณนี้นะเป็นงานเบสิกเบื้องต้นนะครับสำหรับงาน DIY เนี่ยผมคิดว่าทำแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าจะฝึกเป็นอาชีพหรือไงเนี่ยก็ต้องมาฝึกกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปเบสิกเบื้องต้นนะฮะต้องออกตัวก่อนนะผมเองก็ไม่ใช่ช่างเชื่อมืออาชีพอะไรนะครับก็แค่ชอบทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะภายในบ้านนะครับก็ขอบคุณมากครับยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ